โอ้โห อันนี้ดูสวยงามแต่ว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนะเคาะดูก่อนสิมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยเป็นดินน้ำมันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys ไทยนะคะวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นสุดเซอร์ไพรส์เป็นคัพมาแบบนี้เลยนะเป็นของเล่นเจ้าแมวน้อยนะคะแล้วเราก็ต้องมาเดากันมาลุ้นกันว่าข้างในเนี่ยคัพอันนี้นะถ้วยอันนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่นั่นเองนะคะของเล่นอันนี้เป็นของเล่นในเครือ Lost Kitty นะคะหรือว่าเจ้าแมวน้อยที่หายไปนั่นเองเราก็เลยต้องเปิดกระป๋องดูแล้วก็ดูว่าข้างในเนี่ยเราจะเจอแมวน้อยที่หายไปบ้างไหมนะหรือว่าเราจะเจออะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะนั่นเองนะคะจริงๆแล้วของเล่นอันนี้เราก็เคยแบบรีวิวอันคล้ายๆกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะถ้าใครยังพอจำกันได้เป็นของเล่นในเครือ Lost Kitty เหมือนกันเลยแต่ว่าจะหน้าตาแล้วก็สีสันรุ่นคอลเลกชันคนละอันกันครั้งก่อนนะคะเห็นไหมเราเจอลูกแมวน้อยเราช่วยชีวิตเขามานี่เต็มไปหมดเลยน่ารักน่าชังมากๆเลยเก็บสะสมไว้ได้นะคะมาเดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ช่วยแมวน้อยตัวไหนออกมาอีกบ้างนะเดี๋ยวแกะออกเลยดีกว่าถ้วยมาแบบนี้นี่นึกถึงถ้วยมาม่าเลยนะคะขนาดกำลังใช่เลยนี่ปุ๊บเปิดออกมาอย่างอันนี้เขาก็จะมีพวกกระดาษที่เป็นพวกคู่มือต่างๆนะคะแล้วก็จะมีถ้วยอันนี้เลยสวยงามเราต้องมาลุ้นกันว่าข้างในเนี้ยเคาะดูแล้วเนี่ยมันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะแล้วอันด้านล่างยังมีอีกอันนึงนะคะเรามาเปิดดูเลยดีกว่าจะเป็นอะไรนะจะเป็นน้องแมวน้อยตัวไหนเอ่ยเปิดขึ้นมาจากด้านก้นนะคะจะเห็นว่าเป็นแบบดินน้ำมันสีเหลืองอ่อนกำลังแบบละมุนหวานๆเลยแล้วก็มีถุงพลาสติกแล้วค่ะซ่อนอยู่เจอแล้วเราเจอแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าครั้งนี้เราจะได้เป็นน้องแมวน้อยเป็นโมเดลตัวเล็กๆอันไหนตัวไหนกันนะคะอันนี้เขามีอุปกรณ์แถมมาด้วยอ่ะเฮ้ยเหมือนโคนอะไรสักอย่างเลยสีเหลืองเนียนเข้ากับเจ้าดินน้ำมันเลยนะคะใช้กรรไกรตัดปุ๊บแต่โอ้โหได้แมวน้อยโอ้ยแมวน้อยทำหน้าตาแบบอ้อนวอนมากเลยแมวน้อยสีเขียวนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเปิดคู่มือดูกันว่าแมวน้อยตัวที่เราได้เนี่ยอยู่ในคอลเลกชันไหนชื่อว่าอะไรนั่นเองตัวเขียวตัวนี้อยู่ไหนนะถ้ายังไม่อยากหาก็เอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาตรวจดูทีเดียวก็ได้ค่ะแต่ว่าในอันนี้ยังมีอีกอันนึงนะอีกอันนึงเป็นอันสีฟ้าให้เราได้แกะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในอันนี้เราจะได้เป็นของเล่นเซอร์ไพรส์อะไรแล้วก็ได้เป็นเจ้าแมวน้อยตัวไหนอีกเนาะนี่สีฟ้ามาแล้วซองพลาสติกดินน้ำมันน่ารักดีอันนี้มีเป็นแบบแก้วค็อกเทลสีเหลืองนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นเหมือนเวเฟอร์ขนมอะไรเงี้ยเราได้แล้ว1ตัวเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่อนะคะว่าตัวถัดไปอุ๊ยเห็นแล้วว่าเป็นสีม่วงชมพูแมวน้อยหูยาวเชียวนะคะอันนี้มันยืนท่าเดียวกันเลยอ่ะคล้ายๆกันเลยเนาะน่ารักน่าชังดีนะคะเจ้าแมวตัวนี้หนวดชัดเชียนี่ถ้าเราเอามาเทียบดูใช่ไหมเราก็จะต้องหาเจอ
อ่าตัวนี้ไงยืนกับอีกตัวนี้นะคะ เขาจะต้องยืนกอดกันหรือเปล่าตามในคู่มือตลกดีอะอันนี้นะคะชื่อมิดกับโกลฟสีนี้เลย Mids and Glove นะคะเจ้าหนูน้อยแมวน้อยกอดกันซะกอดกันซะกอดกันได้หรือเปล่ากอดกันได้เท่านี้นะคะมาเดี๋ยวเราต่อกันเลยเนาะกับถ้วยถัดไปลุ้นกันดีกว่าจะเป็นอะไรนะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็จะมีแต่ว่าอันนี้กระปุกออกมาเป็นสีชมพูแบบว่าชมพูแป้นจ้ะเราแกะออกมาทีละอันกันเลยเปิดออกปุ๊บสีดินน้ำมันสวยมากเลยค่ะเป็นสีชมพูแบบนีออนนิดอ่ะแล้วก็มีของเล่นข้างในให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นอารมณ์เหมือนผลไม้แต่สิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันวันนี้ก็คือจะเป็นของในซองพลาสติกนี้นั่นเองแตนในแมวตาปลือค่ะแมวตาปลือแล้วก็มือเนี่ยถืออะไรอ่ะถือถ้วยถือแบบไอ้นี่หรอถ้วยตวงเนี่ยหรอเหมือนถือทัพพีอะไรสักอย่างนะคะกับสีเขียวจะออกเป็นอะไรนะสีเขียวนี้ก็น่ารักดีนะเนี่ยเป็นดินน้ำมันคงออกมาสีสวยสีเขียวแบบเขียวเลมอนมากๆเลยเขียวมะนาวปึ๊บมีอุปกรณ์ของเล่นแถมเป็นเจ้าถังนะคะ1 อันละมันจะดึงยากนิดนึงนะเนี่ยมันติดกันน่ะเราต้องเอาดินออกมาให้หมดแล้วค่อยเอาเจ้าซองนี้ออกมาแล้วก็เปิดทีเดียวเลยนี่ตัดเลยนะคะโอ้โหออกมาเป็นดูสินี่มันแมวเหรอมันมองบนแบบมองกวนมากเลยนะคะแล้วก็ปากก็แบบอารมณ์กวนๆ2 ตัวนี้นี่ดูท่าทางไม่สบอารมณ์เลยนะเนี่ยไหนดูสิ2 ตัวนี้อยู่ตรงไหนเป็นตัวที่ไม่สบอารมณ์เลยตัวนี้แน่เลยเซอร์สปูนกับมิสเตอร์แซมมี่นะคะเจ้าสปูนกับเจ้ามิสเตอร์แซมมี่เองโอ้โหหน้าตาดูไม่รับแขกเอาซะเลยก็น่ารักแบบกวนๆดีเนาะมาถึงเจ้าคัพสุดท้ายของเราแล้วเราก็จะมาลุ้นกันต่อเนาะอีก2 ถุงนั่นเองเปิดออกมาแล้วก็จะมีตันเป็นกระปุก2 อันนะคะนี่เป็นสีเหลืองนวลติ๊กตอกลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้เป็นอะไรบ้างอันนี้เหลืองคล้ายๆอันแรกเลยนะเนี่ยขุดดินออกมามีอะไรซ่อนอยู่ออกมาเดี๋ยวนี้ข้างในก็เป็นของเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นไอศครีมกับกล้วยมั้งนี่นะลุ้นน่ารักโอ้โหน่ารักจังเลยเป็นน้องแมวสีขาวนะคะถือดอกกุหลาบสีชมพูโอ้โห
หน้าตาดูใส่ซื่อแล้วก็ถือดอกกุหลาบชมพูด้วยใช้ได้ใช้ได้มาดูกันว่าเขาคู่กับใครเอ่ยเขาจะมากันเป็นแพ็คคู่เนาะสีฟ้านี้ก็น่ารักดีนะหวานๆตามนี้เลยนี่โอ้เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยอันนี้เหมือนเป็นเค้กสักอย่างส่วนในซองเราเป็นอะไรเรามาลุ้นกันดีกว่าแต่มาไหมเป็นน้องแมวน่ารักนะคะโอ้ยน่ารักจังเลยน้องแมวสีน้ำเงินอะแล้วก็เหมือนมีโบว์ไทหรอหรืออะไรอยู่ตรงคอสักอย่างน่ารักดีแล้วเราก็มาดูกันว่าเขาอยู่ในหมวดไหนนะวันนี้เองนะคะชื่อคาร์ลกับจูดี้เหมือนอารมณ์เป็นคู่รักกันเลยนะเนี่ยคาร์ลกับจูดี้เนี่ยหน้าตาคล้ายกันซะด้วยตอนนี้มือก็เลอะไปหมดแล้วนะคะอันนี้เป็นหน้าตาของทั้งหมดที่เราได้มาแล้วเราก็จะมีเจ้าสมุดคู่มือฉบับเล็กอันนี้นะคะไว้ดูว่าแต่ละตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมคาร์ลกับจูดี้เขาเป็นคู่รักกันจริงๆด้วยดูหน้าตาสดใสก็จะมีโมเมนต์ของเขาว่าตอนเขาหน้ากวนหน้าตลกหน้าอะไรอย่างนี้เนาะเป็นสมุดเล็กๆนี่เอาไว้ชมกันได้น่ารักเชียวนะคะเนี่ยสมุดนี้ก็เขาก็มีมาให้ด้วยในแต่ละอันเนาะส่วนอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเจ้าแมว2ตัวที่หน้าตากวนๆก็จะเป็นแกลเลอรี่รูปภาพหน้าตากวนในแต่ละสถานการณ์หน้าไม่เปลี่ยนเลยนะคะสำหรับคู่นี้หน้านี้ตลอดส่วนอีกเล่มหนึ่งอันนี้2ตัวแรกที่เราเปิดมาเนาะอันนี้เขาก็กอดกันนี่ก็มีเรื่องราวเนี่ยเขากอดกันเขาเต้นกันนั่นเองเห็นไหมพอเปิดไปแล้วก็รู้แล้วว่าเขากำลังเต้นรำกันนะคะก็ถือว่าเป็นเซตที่น่ารักแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะรีวิวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอของเราด้วยนะคะเพื่อที่น้องๆเนี่ยจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรกสำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ